วันนี้มาทำอะไรอะครับมากินอะไรนะมากินอันนี้ไหนอันไหนให้ดูสิโอ้มันคืออะไรดอกมะลิดอกมะลิหอมไหมครับถามครับ ไหนดมให้ดูหน่อยสิอันนี้เป็นอะไรเนี่ยมันเหี่ยวแล้ว ไหนมันหอมไหมดมให้ดูหน่อยเนี่ยดอกในตะกร้าเนี่ยหอมมากหอมมากเลยเหรออันนี้ไม่บานอันนี้ไม่บานไม่บานบาน อ๋อมันบานแล้วใช่ไหมไม่บาน อ้าวไม่บานแล้วเก็บมาดอกมะลิสีอะไรอะน่ะไว้ค่ะตรงนี้ก็ไม่บานอ้าวตรงนั้นก็บานตรงนี้ก็บานเวลาเอาดอกมะลิไปทำอะไรอ่ะเอาไปในบ้านหอม เอาไปไว้ในบ้านให้มันหอมๆใช่ไหมครับอืมหมดยังหมดแล้วเราให้มันขึ้นอีกก่อน อ๋อเราให้มันบานอีกใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บ เอ้ย ใช่ เอ้ ไหม ยอีกแล้วกะปิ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 อีกแล้ว เมื่อกี้วันบอกก็ดิบอีกแหละ คืออะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เลย ไหนเอาตะกร้ามาให้ดูดิเยอะยังตะกร้าให้แม่หวานดูดิไหนขอดูดอกไม้หน่อยไหนดูดิโอ้ยอย่าชูอย่างนั้นนะให้กล้องดูโอ้โหยได้เยอะแล้วนี่เอ้ยมีอีก มีอีกเหรอ เนี่ยตรงเนี้ย ไหน เนี่ย โอ้ดอกมะลิใครปลูกเนี่ย แม่หวานปลูกกระบองเพชรต้นนะ ปลูกกระบองเพชรด้วยเหรอ ใช่ พี่ว่าอยากปลูกกระบองเพชรเหรอ ใช่ ไหนกระบองเพชรบ้านเรามีไหม ไม่มี อ้าวไม่มีเหรอแล้วตรงโน้นอะไรอ่ะ ที่มีหนามๆมาอะไรอ่ะ ต้นไม้หนามหมา อ๋อ เฮ้ยนี่อีกดูจัดจ้าเด็ดจ้าติ๊งติ๊ง ยังครับ เอ้ยนั่นอีกเอาไม่ถึงเลย ทำยังไงอ่ะ ดึงมันลงมาสิ ดึงกิ่งไม้มันลงมา อะไรนะ ดึงมันลงมาดิ ยังไง เนี่ยดึงตรงกิ่งไม้อ่ะ ที่มันเป็นก้านๆอ่ะอย่างเนี้ย เนี่ยดึงแบบเนี้ยลงมาเนี่ยดึงลงมาดึงลงมาดิเดี๋ยวค่อยๆเอาดอกมันโอ้ย เอาหลอดได้แล้ว ได้ยัง นี่ยัง
ดยังเอากิ่งไม้ขึ้นไปที่เดิมดิเอาต้นมะลิขึ้นไปที่เดิมขึ้นเป็นไหมเฮ้ยต้นนี้ เอามีอีกเหรอที่ยังไม่บานยังไม่เก็บนะครับเก็บที่ยังไม่บานยังไม่เก็บนะเก็บแค่ที่บานๆใช่ไหมครับ ทำไมไม่บอกเอาต้นไม้ขึ้นไปทำไมบอกกิ่งไม้อ่ะ มันเป็นกิ่งไม้ไงเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากิ่งไม้นะเนี่ยที่เรายกมาเนี่ยกิ่งไม้ ถ้าต้นมันอยู่ตรงนี้เนี่ยอันเนี้ยต้นมันใช่ไหมเนี่ยมีต้นตรงนี้มันกิ่งไม้อ่ะเก็บเป็นไหมเราดึงมันลงมาแล้วอะไปไว้ที่เดิมไปไว้ที่เดิมไหมเอามันขึ้นไปไว้ที่เดิมขึ้นได้ไหม นี่มีอีกเดินใส่อะไรเนี่ย หรอจะเอาไหมจะเก็บไหม เอาว่ากันนะเราจะกินเองอ้ายอะไรอยู่ในนี้เนี่ย พอยัง อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรติดดอกมะลิเนี่ย อะไรอ่ะ ว่าพอแล้ว เอาไปไหนนะ เอาไปในบ้าน เอาไปทำอะไรต่อ เอาไปดมไหม เอาไปดมไหนดมยังไงทำท่าดมให้ดูดิแล้วหอมชื่นใจทำยังไงหอมชื่นใจทำยังไง ได้ ไหนดมใหม่แล้วทำท่าชื่นใจดิทำไงอะชื่นใจทำไง เอาแมววันนี้ฝนตกเลยอ่ะ ใช่ฝนตก มันฝนตกอ่ะ ดีไหม ไม่ดีแต่วันนี้วันที่วันเล่นสวนในห้องดีมากมากๆแล้ววันก็ขอประตูแล้ววันหายวันเดียวแล้วหายวันก็บอกว่าไง บอกว่าไง ก็ไม่บอกหา ครับ พาไปในบ้านกันเถอะ เข้าบ้านใช่ไหม ใช่ เอาดอกไม้ไปวางในบ้านใช่ไหมให้มันหอมๆใช่ไหมครับ ใช่